ันเป็นโรคสั่นขาไม่หยุดโอ้ยคุณเลิกสั่นขาสักทีได้ไหมเนี่ยผมนึกว่าแผ่นดินไหวขอโทษค่ะฉันหยุดสั่นไม่ได้จริงเราเลิกกันเถอะคุณพอแบบนี้ฉันคบกับใครก็โดนบอกเลิกมาตลอดเราเลิกกันเถอะฉันคิดว่าชีวิตนี้ฉันคงไม่มีแฟนอีกแล้วล่ะนิวเป็นแฟนกับผมนะคุณว่าไงนะคะผมถามว่าคุณเป็นแฟนกับผมไหมคุณไม่รังเกียจที่ขาฉันสั่นเหรอคะไม่รังเกียจหรอกขาคุณที่สั่นน่ะผมจะรับมันไว้เองสุดยอดไปเลยคุณการสั่นขาของคุณมีประโยชน์จริงๆขอบคุณนะคะที่คุณไม่รังเกียจฉันน่ะรังเกียจอะไรครับผมเนี่ยรักคุณที่สุดเลยฉันกับเนทเราสองคนคบกันอย่างมีความสุขเขามีความสุขจนเขียนเพลงโด่งดังตอนนี้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงสุดๆไปเลยวันนี้กินอะไรดีคุณดูดิพี่แฟนนักร้องชื่อดังนี่ขาสั่นตลอดเวลานั่นดิเป็นนักร้องชื่อดังแต่มาคบผู้หญิงแบบนี้อย่าไปสนใจเลยคุณไปกินข้าวกันเพื่อเนทฉันจะไม่ยอมให้เนทขายหน้าที่มีแฟนสั่นขาแบบฉันฉันตัดสินใจไปหาหมอจริงๆแล้วโรคขาสั่นน่ะไม่ได้ร้ายแรงที่คิดเลยนะคะไม่ร้ายแรงหรอคะจริงหรอคะคุณหมอจริงสิคะคุณน่ะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะที่เป็นโรคนี้ค่ะเพราะว่าโรคนี้ช่วยรักษากล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นค่ะแล้วถ้าฉันอยากรักษาล่ะคะมีทางรักษาไหมมีสิคะคุณแค่ผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นข้อสั่นก็เรียบร้อยค่ะแต่ว่าคุณจะไม่สามารถสั่นขาได้อีกนะคะได้ค่ะตัดเลยค่ะหมอฉันคิดว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดีนึกไม่ถึงเลยว่าเนทคุณดูสิคะฉันหายขาสั่นแล้วนะต่อไปนี้อ่ะฉันจะไม่สั่นขาแล้วเราเลิกกันเถอะฮะคุณว่าอะไรนะผมบอกว่าเราเลิกกันไงได้ยินชัดยังแล้วฉันผิดอะไรอ่ะผิดที่คุณไปรักษาขาไงที่ผมคบกับคุณเนี่ยเป็นเพราะคุณสั่นขาพอจังหวะการสั่นขาของคุณมันทำให้ผมเขียนเพลงได้จนดังแบบนี้ผมต้องขอบคุณคุณนะที่ทำให้ผมดังเป็นผู้แตกแบบนี้ที่แท้ที่คุณมาคบกับฉันไม่ใช่เพราะรักฉันแต่เพราะหลอกใช้จังหวะการสั่นขาของฉันนั่นหรอใช่ตอนนี้คุณไม่มีประโยชน์อะไรกับผมแฟนของคุณน่ะเป็นโรคสั่นขาอย่างรุนแรงนะคะเขาสั่นขามาทั้งชีวิตถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยฉันว่าคงไม่ดีแน่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยอาจจะต้องตัดขาทิ้งมีทางไหนที่พอจะช่วยนิวได้บ้างไหมครับต้องเปลี่ยนเอ็นข้อสั่นค่ะถ้าอย่างนั้นก็ทำเลยสิครับคุณหมอมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิคะเพราะว่าเราต้องหาเอ็นข้อสั่นมาเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นคุณหมอตัดของผมไปให้นิวได้ไหมครับถ้าอย่างนั้นน่ะคนที่จะเป็นโรคสั่นขาจะเป็นคุณแทนแฟนของคุณนะคะครับผมยอมแต่ว่าผมขออะไรคุณหมออย่างหนึ่งได้ไหมครับอะไรเหรอคะคุณหมออย่าบอกเรื่องนี้กับนิวนะครับขอแค่คุณปลอดภัยผมยอมได้ทั้งนั้นนะ